ช่วงนี้นะคะฝนตกชุกมากเลยนอกจากความชุ่มชื้นแล้วสิ่งที่เราได้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือผักสดสวยงามเยอะแยะเลยผักสดเราก็ต้องกินกับเครื่องจิ้มสิคะครัวชั้นสูงวันนี้ป้าป้อมจะมาสอนทำกะปิคั่วค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchen กะปิคั่วเนี่ยนะคะเราต้องเริ่มต้นจากการทำเครื่องแกงค่ะการทำเครื่องแกงที่เป็นกะทิและเราต้องการให้แตกมันถ้าเป็นกะทิสดจากตลาดเขาจะแยกหัวแยกหางมาให้อันนั้นง่ายเราเลือกเอาหัวกะทิมาใช้ได้เลยแต่กะทิกล่องกะทิขวดสำเร็จรูปทั้งหลายป้าป้อมแนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะเทกะทิใส่ภาชนะและนำไปเข้าฟรีเซอร์หรือตู้เย็นนะคะเพื่อที่จะทำให้ไขมันของความเป็นหัวกะทิลอยขึ้นมาจับตัวข้างบนค่ะจะสังเกตเห็นว่าความเข้มข้นของกะทิอยู่ที่ด้านบนนะคะดังนั้นเราตั้งไฟนะคะและช้อนกะทิเข้มข้นด้านบนค่ะเห็นไหมคะเห็นความเข้มข้นไหมคะใส่ลงไปในกระทะป้าป้อมช้อนหัวกะทิใส่ลงไปเพื่อเคี่ยวประมาณ1 ถ้วยค่ะระหว่างเคี่ยวกะทิรอให้แตกมันเราจะมาทำเครื่องแกงกะปิคั่วไปพร้อมๆกันเลยค่ะป้าป้อมจะต้มพริกแห้งก่อนวันนี้ป้าป้อมใช้พริกชี้ฟ้าแห้ง10 เม็ดและพริกขี้หนูแห้ง5 เม็ดค่ะอย่างที่เคยบอกนะคะถ้าใครไม่กินเผ็ดสามารถเลาะเม็ดพริกชี้ฟ้าแห้งทิ้งไปและไม่ต้องใส่พริกขี้หนูแห้งค่ะแค่นี้เราก็จะได้กะปิคั่วสีสวยที่ไม่เผ็ดค่ะเราก็เริ่มทานเครื่องแกงปกติของเรานะคะเริ่มด้วยตะไคร้ป้าป้อมใช้ตะไคร้ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะหอมแดงนะคะหอมแดงอีกประมาณครึ่งถ้วยตวงเท่ากับตะไคร้กระเทียมไทยป้าป้อมใช้ครึ่งหนึ่งของตะไคร้หรือครึ่งหนึ่งของหัวหอมนั่นคือประมาณ1/4 ถ้วยค่ะผิวมะกรูดประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะจริงๆแล้วผิวมะกรูด1 ช้อนโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะคะก็ประมาณ1 ลูกแต่นี้ป้าป้อมไม่อยากใช้คำว่าเป็นลูกเพราะบางวันเราจะเจอลูกใหญ่บ้างลูกเล็กบ้างเอาเป็น1 ช้อนโต๊ะจะได้เท่าๆกันค่ะส่วนข่านะคะป้าป้อมใช้3 แว่นหนาๆประมาณนี้ค่ะ3 แว่นหนาๆประมาณนี้เนี่ยเมื่อหั่นแล้วมันจะได้ประมาณ1 ช้อนชาพูนๆค่ะพริกชี้ฟ้าแห้งและพริกขี้หนูแห้งที่เราต้มไว้นิ่มได้ที่แล้วค่ะเอามาหั่นให้เล็กลงนะคะพริกไทยป่นนะคะอีกครึ่งช้อนชาอันนี้นะคะจะดูเป็นฐานเครื่องแกงแดงแต่การเป็นกะปิคั่วมีความต่างตรงนี้ค่ะขึ้นชื่อว่ากะปิใช่ไหมคะในพริกแกงแดงธรรมดาของป้าป้อมใช้กะปิประมาณ1 ช้อนโต๊ะแต่ความเป็นกะปิคั่วเราต้องการกะปิมากกว่านั้นนั่นคือกะปิ2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะถามว่ากะปิที่เลือกใช้กะปิอย่างไรเอาง่ายๆถ้าเลือกไม่เป็นป้าป้อมแนะนำให้ไปถามร้านค้าไปถามแม่ค้าเลยจะเอากะปิดีกะปิดีส่วนใหญ่แล้วที่หอมๆจะทำจากเคยตาดำนะคะรสชาติเค็มกลมกล่อมอร่อยมากเลยแต่ก็อย่างว่านะคำว่าอร่อยมันต้องคนชอบกะปิแบบป้าป้อมล่ะค่ะนี่ค่ะ
กะปิคั่วใส่กะปิเข้าไปเลย2 ช้อนโต๊ะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้กะปิคั่วมีกลิ่นรสเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือกระชายค่ะป้าป้อมใส่กระชายเท่ากับหอมแดงและตะไคร้นั่นคือครึ่งถ้วยตวงค่ะและอย่างสุดท้ายที่ทำให้เครื่องแกงนี้กลายเป็นกะปิคั่วนั่นก็คือกุ้งแห้งป่นค่ะกุ้งแห้งป่นของป้าป้อมนะคะอันนี้ป่นมาเรียบร้อยแล้วเราใช้กุ้งแห้งป่นเพียงเศษ1/4 ถ้วยค่ะนี่ค่ะดูกันเต็มเลยนี่คือเครื่องกะปิคั่วของป้าป้อมค่ะอยู่คอนโดนะคะเราก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอีกแล้วค่ะเราจะมาบดเครื่องแกงกันของเหลวที่เราจะใช้ช่วยบดเครื่องแกงในวันนี้ก็หนีไม่พ้นกะทิที่เหลือละค่ะใส่ลงไปเลยค่ะป้าป้อมต้องการเครื่องแกงละเอียดประมาณนี้ค่ะเนื่องจากว่าถ้าเราปั่นไม่นานพอและไม่ละเอียดพอการใช้เครื่องทุ่นแรงมันจะไม่มีประโยชน์การปั่นให้ละเอียดและนานพอกลิ่นของสมุนไพรจะออกมาเต็มที่พร้อมทั้งสีของพริกจะแดงแบบนี้ค่ะเมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันเลยกะทิของเราแตกมันชัดเจนแล้วเห็นไหมคะต่อให้เป็นกะทิสำเร็จรูปหรือกะทิสดให้มันแตกมันอย่างนี้เลยและใส่เครื่องแกงของเราลงไปค่ะในสูตรนี้นะคะป้าป้อมต้องการใช้กะทิทั้งหมด2 ถ้วยครึ่งหรือ625 ซีซีเมื่อกี้ป้าป้อมเคี่ยวไปแล้ว1 ถ้วยผสมไปในเครื่องแกงอีกดังนั้นป้าป้อมจะเพิ่มเข้าไปให้จำนวนกะทิทั้งหมดเต็มเป็น2 ถ้วยครึ่งหรือ625 ซีซีค่ะและเพื่อไม่ให้เสียของนะคะป้าป้อมก็เอากะทิมากวาดเครื่องแกงที่อยู่ในนี้ด้วยทำไมป้าป้อมต้องจำกัดปริมาณกะทิเพราะว่ากะปิคั่วคือเครื่องจิ้มไม่ใช่แกงถ้าเราใส่กะทิลงไปตามใจมันก็จะเป็นน้ำโจ๋งเจ๋งเวลารับประทานก็จะจิ้มผักไม่ติดค่ะเห็นไหมคะจะค่อนข้างเข้มข้นจำได้ไหมคะป้าป้อมสอนเสมอว่าเมื่อเราผัดเครื่องแกงใดๆก็ตามป้าป้อมแนะนำให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ1 ช้อนด้วยเพื่อเป็นตัวเกลี่ยไม่ให้เครื่องแกงมีรสปร่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะทำความเข้าใจว่าสมุนไพรไทยมีรสค่อนข้างแรงทุกตัวการที่สมุนไพรมาเจอกันน้ำตาลนี่แหละค่ะจะเป็นตัวเชื่อมให้ความรุนแรงเหล่านั้นลดลงป้าป้อมจะเร่งไฟเป็นไฟแรงเพื่อให้กะปิคั่วของเราเดือดซะก่อนแล้วค่อยลดลงเป็นไฟอ่อนเคี่ยวต่อไปจนกว่าจะได้ที่สังเกตนะคะป้าป้อมยังไม่ปรุงรสอะไรทั้งสิ้นนะคะมีแค่น้ำตาลที่จะลงไปกันปลามีแค่กะปิที่อยู่ในเครื่องแกงเท่านั้นถ้าเราปรุงตอนนี้กว่าจะงวดรสชาติไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะระหว่างที่เราเคี่ยวกะปิคั่วป้าป้อมมีของแถมค่ะเป็นของแถมที่เราจะรับประทานคู่กันกับกะปิคั่วนั่นคือปลาฟูแต่วันนี้ป้าป้อมจะสอนทำปลาฟูฉบับคนอยู่คอนโดหรือคนอยู่ในครัวเล็กค่ะก็อยากใช้กระทะใบนี้ทำปลาฟูดังนั้นขออนุญาตเปลี่ยนภาชนะเคี่ยวกะปิคั่วนะคะโดยเวทมนต์นะคะของการถ่ายทำค่ะดังนั้นกระทะก็จะสะอาดขึ้นมาทันทีเราจะมาทำปลาฟูด้วยวิธีง่ายๆกันก่อนอื่นเลยด้วยความที่มันเร็วมากป้าป้อมเลยต้องตั้งน้ำมันก่อนค่ะ
น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันสำหรับทอดอันนี้น้ำมันพืชตามสะดวกเลยนะคะใครถนัดใช้อะไรก็ใช้อันนั้นค่ะป้าป้อมตั้งไฟที่ค่อนข้างแรงนะคะเพราะป้าป้อมต้องการน้ำมันร้อนถ้าไม่ร้อนปลาของเราจะไม่ฟูค่ะความพิเศษของครัวชั้นสูงวันนี้ปลาฟูของเราจะใช้ปลาทูน่ากระป๋องค่ะปลาทูน่ากระป๋องนะคะเป็นปลาเนื้อแห้งอยู่แล้วดังนั้นเราแค่มากรองน้ำที่แช่ปลาทูน่าออกค่ะให้แห้งจริงๆปลาทูน่ากระป๋องนะคะป้าป้อมเลือกปลาทูน่าในน้ำเกลือค่ะเพราะว่ามันมีความแห้งกว่าปลาทูน่าในน้ำมันนะคะนี่เห็นไหมคะแค่กรองน้ำแป๊บเดียวเนื้อแห้งแล้วเห็นไหมคะเนื้อปลาทูน่าของเราร่วนซุยมากเลยเมื่อป้าป้อมหยิบปลาได้แล้วนะคะป้าป้อมเอามาลงที่กระดาษซับน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าเนื้อปลาของเราจะแห้งจริงๆค่ะป้าป้อมแนะนำให้ชิมเนื้อปลาทูน่าเสียก่อนเพราะว่าปลาทูน่ากระป๋องแต่ละยี่ห้อเค็มไม่เท่ากันค่ะเราต้องการเค็มมากเค็มน้อยชิมดูก่อนป้าป้อมชอบที่มีความเค็มปลาแรมแล้วแต่ถ้าเค็มไม่พอเราสามารถเพิ่มเกลือลงไปได้ค่ะเห็นไหมคะเราประหยัดเวลาได้ทุกอย่างเลยป้าป้อมตั้งน้ำมันรอไว้แล้วค่อยหันมาจัดการกับปลาทูน่าเมื่อน้ำมันร้อนก็เสร็จพร้อมกับปลาทูน่าที่พร้อมจะลงทอดค่ะคุณสมบัติของเนื้อปลานะคะเมื่อเขาลงไปแล้วทั้งที่เรายีเขาจนเรียบร้อยเนี่ยค่ะเมื่อเขาลงไปแล้วเขาจะเกาะเป็นแพรกันเองค่ะป้าป้อมก็จะเริ่มม้วนเป็นแท่งกลมค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่คือปลาฟูแบบโบราณเลยค่ะและเราก็ทอดกลับอีกครั้งหนึ่งให้เขาอยู่ทรงและเกรียมขึ้นค่ะเมื่อป้าป้อมคิดว่าเกรียมระดับหนึ่งแล้วนะคะป้าป้อมจะเอาขึ้นจากน้ำมันมาซับบนกระดาษให้แห้งค่ะปลาฟูที่ทำจากปลาทูน่ากระป๋องสีจะคล้ำกว่าปลาฟูที่ป้าป้อมทำทั่วไปทำปลาฟูเสร็จนะคะกะปิคั่วก็เคี่ยวได้ที่พอดีเราจะมาปรุงรสกันค่ะจำได้ใช่ไหมคะเรามีความเค็มจากกะปิและหวานจากน้ำตาลเล็กน้อยเราจะมาปรุงกะปิคั่วให้เป็นรสชาติเค็มนำและตามด้วยหวานค่ะยังขาดเค็มอีกนิดหน่อยป้าป้อมขอเติมเค็มนี้ด้วยน้ำปลาเพียงแค่ช้อนเดียวค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมจะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะรสของกะปิคั่วคือเค็มและตามด้วยหวานนะคะเมื่อใส่น้ำตาลลงไปนะคะก่อนจะชิมอีกครั้งต้องให้มั่นใจว่าน้ำตาลของเราละลายเรียบร้อยแล้วค่ะบอกเลยนะคะเค็มหวานเข้มข้นมากค่ะอย่าลืมนะคะปรุงให้เข้มไว้เพราะว่ากะปิคั่วเราจะต้องไปกินคู่กับปลาฟูผักสดแล้วไหนจะข้าวสวยอีกล่ะถ้าเข้มข้นไม่พอไม่อร่อยอย่ามาโทษป้าป้อมนะคะเป็นยังไงคะสีสวยไหมคะแดงขึ้นเงาสวยมากพักให้เย็นและเราไปทำผักเพื่อจะกินคู่กันเลยค่ะกะปิคั่วนะคะเป็นเครื่องจิ้มเข้ากะทิดังนั้นผักที่จะกินคู่กันมักจะเป็นผักสดค่ะผักสดเนี่ยก็เลือกตามสบายเลยนะคะพื้นฐานก็คือแตงกวามะเขือถ
ถั่วฝักยาวถั่วพูแต่สิ่งที่มาคู่กันจริงๆกับกะปิคั่วและไม่ควรขาดนะคะ นั่นก็คือสายบัวหรือไหลบัวก็จะกรอบขึ้นอีกและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือขมิ้นขาวค่ะขมิ้นขาวในตลาดหาซื้อให้ถูกนะคะในตลาดกรุงเทพขมิ้นขาวจะปอกไว้เรียบร้อยแล้วขมิ้นขาวหน้าตาเหมือนขิงอ่อนอย่าใช้ผิดนะคะขมิ้นขาวเมื่อผ่าข้างในมาจะเห็นชัดเจนถึงการมีแกนสีเหลืองข้างในเวลากินกับกะปิคั่วจะหอมมากค่ะอย่ารอช้าชิมกันเลยค่ะรสชาติเข้มข้นกินเปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ